สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่องนะครับวันนี้จะมาพูดถึงสามก๊กหน่อยแต่ว่าจะเอามาจัดหนังสือสามก๊กฉบับนักบริหารนะครับท่านใดสนใจอ่านเล่มนี้ก็ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะผมจะมาพูดถึงบทที่22นะครับ10ข้อดีข้อด้อยของกุยแกครับอ้วนเซี่ยวเนี่ยโลเลไม่เด็ดขาดส่วนท่านตัดสินใจรวดเร็วเฉียบขาดอันนี้คือคำเปิดหัวนะของบทโจโฉเนี่ยเหลืองอำนาจนะครับแล้วก็ลืมตัวอยู่บนความประมาทไม่ได้ตั้งอยู่บนความถูกต้องนะครับพอเขายึดเมืองอ้วนเสียได้เนี่ยเหลืองอำนาจหลงไหลในเจ้าซือนะครับจนไม่ได้บริหารบ้านเมืองเลยแล้วก็ส่งผลให้เสียทีแตกทัพในอ้วนเสียเนาะก็คือพูดง่ายๆว่าอาจจะตายเพราะผู้หญิงได้เลยในรอบนี้นะครับความวิบัติครั้งนี้โจโฉนะครับไม่เพียงแต่เสียแม่ทัพคู่ใจเตียนอุยแต่ยังต้องเสียโจง่างลูกชายนะครับกับโจอันบินนะครับหลานชายเนาะแต่ก็ยังโชคดีที่อีกิมมาช่วยทันนะครับทำให้ทัพโจโฉเนี่ยเป็นฝ่ายมีชัยอย่างวุดบิดในคริสตศักราช198เนี่ยความฟุ้งทะเยอทะยานของคนไม่รู้สิ้นสุดนะครับอ้วนสุดผู้มีตาหยกของแผ่นดินเนาะตัดสินใจกระชากฟ้ากับแผ่นดินให้ต่ำลงด้วยการประกาศตั้งตัวเป็นฮ่องเต้โจโฉยกทัพ 17,000 นะครับประสานกับซุนเซ็กเล่าปี่ลิโปบุกโจมตีอ้วนสุดพร้อมกันทั้ง4ด้านอ้วนสุดเนี่ยเห็นเหลือกำลังต้านนะครับหอบนำตาหยกแผ่นดินหนีเอาตัวรอดไปอยู่ที่เมืองห่วยหนำให้โลหองคุมทหาร 10,000 อยู่รักษาเมืองลำหยงโดยลำพังอาจจะไม่ต้องจำชื่อตัวละครนะครับเพราะผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันอ่านเอาฝ่ายราษฎรชาวบ้านเนี่ยทั้งปวงนะรู้ว่ากองทัพโจโฉผ่านมาทางนี้ต่างพากันแตกตื่นโจโฉกำลังอินกับแนวนโยบายประชานิยมเห็นดังนั้นจึงมีคำสั่งกำชับนายทัพในกองว่าถ้าผู้ใดเบียดเบียนชาวบ้านหรือแม้แต่เหยียบผลไม้พืชผลที่เขาปลูกกันนะจะตัดศีรษะผู้นั้นเลยพร้อมกระเป๋าประกาศให้ชาวบ้านกลับมาภูมิลำเนาเดิมด้วยไม่เป็นไรไม่ต้องหนีราษฎรเนี่ยพอรู้ว่าโจโฉสั่งทหารแบบนั้นก็โอเคพอได้อยู่ราษฎรพอรู้ว่าโจโฉสั่งแบบเนี้ยยินดีต่างก็พากันสรรเสริญโจโฉนะครับมหาอุปราชที่มีใจปราณีมหาชนใครเสมอเหมือนถ้ามีการโหวตคะแนนนิยมเนี่ยโจโฉกับลูกพักเนี่ยจะได้คะแนนเยอะมากท่วมท้นเลยครับทหารนายกองเนี่ยก็ระมัดระวังโอ้โหเดินไม่ได้เหยียบไม่ได้เลยจูงม้าค่อยๆแหวกต้นข้าวต้นอะไรนะครับส่วนโจโฉก็ขี่ม้าทหารเร็วนะครับคอยแหวกทางไปข้างหน้าเนาะพอดีม้าตื่นเสียงนกครับม้าโจโฉทะยานเข้าไปเหยียบพืชผลทำไงทีนี้ตัวเองสั่งไว้เองแล้วตัวเองเหยียบเองทำไงก็พลิกสถานการณ์เลยครับพลิกสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตให้เป็นโอกาสหวังให้ผู้คนเนี่ยเห็นว่าตัวเองเป็นผู้นำที่แบบมีคุณธรรมจึงให้นายทหารและนายกองทั้งหลายที่อยู่ในเหตุการณ์พิจารณาความผิดของตัวเองเลยโจโฉบอกเนี่ยผมผิดเองพิจารณามาโจโฉประกาศย้ำว่าเมื่อผิดแล้วก็ต้องว่าไปตามผิดว่าแล้วโจโฉก็แซงชักกระบี่เตรียมจะเชือดคอตัวเองกุยแกตกใจเข้าไปหยิบกระบี่แล้วบอกเฮ้ยมหาอุปราชครับท่านคิดจะทำอย่างนี้ไม่ได้ต่อให้มันจะควรทำแต่ตัวข้าเนี่ยกับแม่ทัพนายกองแล้วก็ราษฎรทั้งปวงก็จะไร้ที่พึ่งสิแบบนี้ความเดือดร้อนก็จะเกิดทั่วแผ่นดินโจโฉเหลี่ยมจัดทำเป็นทอดใจใหญ่แล้วบอกว่ามันจะดีไหมเราจะต้องทำตามเป็นตัวอย่างไม่ใช่หรอเราทำผิดว่าแล้วโจโฉก็ยกกระบี่เฉือนผมจากศีรษะมากระจุกหนึ่งส่งให้ทหารนำไปประกาศโดยทั่วว่ามหาอุปราชกระทำผิดแล้วคิดจะทำโทษฆ่าตัวเองเสียนายทัพนายกองทั้งปวงห้ามเอาไว้ทหารแล้วก็ราษฎรทั้งปวงเนี่ยพากันสรรเสริญโจโฉมากขึ้นกว่าเดิมครับทั้งยังย้ำเกณฑ์ความเข้มงวดในอาญาศึกของโจโฉด้วยในยามศึกแท้ๆโจโฉก็ไม่วายนะครับเล่นการเมืองอีกสร้างคะแนนนิยมให้กับตนเองเพื่อกบเกลื่อนความชั่วอื่นๆของตัวเองโจโฉจึงเร่งนำทัพทหารไปรบกับเตียวซิ่วหวังแก้แค้นที่แพ้ศึกเมื่อปีก่อนจะเข้าไปถึง10ข้อดีข้อเสียอะไรที่เริ่มกันมาตั้งแต่ต้นนะครับต้องเกริ่นก่อนนะสงครามนี้เตียวซิ่วไม่หมูเหมือนครั้งก่อนนะครับมีกาเซียงเป็นกุนซือผู้ชำนาญในพิชัยสงครามคนหนึ่งอยู่ในยุคนั้นวางแผนแยบยลร่วมมือเป็นพันธมิตรกับเล่าเปียวแห่งแคว้นเกงจิ๋วส่งกำลังหนุนมาเสริมตีทัพโจโฉแตกครับโจโฉพยายามตีเมืองหลายครั้งแต่ก็ยึดไม่ได้ครับศึกยืดเยื้อเสบียงกองทัพหมดครับโจโฉจึงตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากโจโฉเนี่ยสั่งให้อองเฮาเนี่ยผู้รับผิดชอบกองเสบียงลดส่วนอาหารทำให้ทหารทั้งกองทัพไม่พอใจครับประท้วงไม่ยอมลบกันทั้งค่ายโจโฉหมดหนทางเรียกอองเฮาเข้ามาออกปากขอศีรษะของอองเฮาเป็นแพ้รับบาปให้หน่อยดิอองเฮารับหน้าทหารในกองทัพที่ขาดเสบียงโดยป้ายความผิดให้อองเฮาได้ไหมอะไรแบบนี้ในขณะที่ทหารจะลงดาบตัดศีรษะอองเฮานะครับโจโฉได้แอบแหวกม่านดูการประหารลูกน้องผู้ไม่มีความผิดพลาดพางพนมมือขอคารวะอโหสิกรรมด้วยเส้นวิญญาณของอองเฮานะครับแอบสั่งการรับให้เลี้ยงดูครอบครัวลูกเมียของอองเฮาไม่ให้ขัดสนช่วยชีวิตนี้อะไรแบบนี้ครั้งนี้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่เป็นจุดด่างพร้อยในชีวิตของโจโฉที่แสดงความโหดเหี้ยมในกมลสันดานนะครับมิได้เห็นคุณค่าชีวิตยอมฆ่าคนทั้งโลกได้แต่ก็ไม่ยอมให้โลภทรยศเอาเปรียบตนอะไรแบบนี้เนาะขณะที่โจโฉกำลังแย่นะครับ
นะครับม้าเรียวก็ได้นำใบบอกจากพระนครฮูโตว่าอ้วนเซี่ยวเจ้าเมืองกีจิ๋วกำลังเตรียมยกทัพมาประชิดพระนครโจโฉรู้ว่าหากยืนหยัดสู้รบตีเมืองอ้วนเซียต่อไปพลาดพังต้องเสียพระนครฮูโตแน่ก็คือเมืองหลวงเนาะเสียเมืองหลวงแก่อ้วนเซี่ยวเป็นแน่แท้นะครับจึงยกทัพกลับระหว่างทางผ่านที่มาซึ่งเตียนอุยถูกฆ่าตายโจโฉก็หลั่งน้ำตานะครับทหารก็เลยถามว่าท่านสมุหานายกร้องไห้ด้วยเหตุผลอันใดโจโฉสะอื้นนะครับแล้วก็ตอบว่าข้าพเจ้าคิดถึงเตียนอุยซึ่งตายในเมื่อปีที่แล้วโจโฉจึงตั้งโต๊ะให้ลินสุราเส้นไหว้เตียนอุยนะครับกับบรรดาทหารที่เสียชีวิตในศึกครั้งนั้นเนาะรวมทั้งลูกหลานชายของตนด้วยบรรดาทหารทั้งปวงก็ร้องไห้ตามโจโฉครับและรักเคารพโจโฉมากขึ้นต่างเห็นเป็นนายที่มีความเห็นความสำคัญของลูกน้องใต้บังคับบัญชามีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นเนาะอ้วนเซี่ยวรู้ข่าวว่าโจโฉยกทัพกับกูโตครับจึงมีหนังสือถึงโจโฉว่าจะยกทัพไปตีกองซุนจ้านเจ้าเมืองปักเป๋งขอให้โจโฉเนี่ยจัดทหารแลเสบียงไปช่วยถ้าขัดขืนจะยกทัพตีเมืองฮูโตนะโจโฉอ่านหนังสือแล้วก็โกรธจึงว่าอ้วนเซี่ยวโอหังเหลือเกินนะครับจะยกทัพจับฆ่ามันเสียแต่ทหารเรามีน้อยอิดโรยเห็นจะต้องงดเอาไว้ก่อนกุยแกจึงว่าครั้งพระเจ้าฮั่นโกโจกับพระเจ้าช่อป่าอ๋องทำศึกกันพระเจ้าฮั่นโกโจมีทหารน้อยแต่เอาชนะศึกช่อป่าอ๋องที่มีทหารมากกว่าหลายเท่าได้ด้วยสติปัญญาข้าพเจ้าเนี่ยเห็นเหตุผลที่ฝ่ายเราจะชนะ10ประการและเหตุผลที่อ้วนเซี่ยวจะแพ้10ประการครับโจโฉถามว่าชนะ10ประการแพ้10ประการมันคืออะไรไหนลองพูดมาดิกุยแกจึงบอกว่าท่านอ้วนเซี่ยวมีลักษณะผิดกัน10ประการในเชิงเปรียบเทียบดังนี้ 1. อ้วนเซี่ยวเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างถือตัวว่าข้าดีคนเดียวไม่ได้เอาความคิดผู้ใดส่วนท่านไม่ได้ถือตัวเลยใจคอกว้างขวางสิ่งใดที่ผู้น้อยขัดท่านว่าผิดแลชอบท่านก็เห็นด้วยไม่ได้ดูหมิ่นหยามใครข้อ 2. อ้วนเซี่ยวเจ้าอารมณ์คิดเอาแต่ได้ทำการโดยโวหารส่วนท่านโจโฉเนี่ยโอบอ้อมอารีต่อคนทั่วไปทำการสิ่งใดก็ฟังเสียงคนทั้งปวงเป็นใหญ่ก็คือเป็นที่นิยมมาก 3. อ้วนเซี่ยวเนี่ยบริหารบ้านเมืองไม่สิทธิ์ขาดไม่เข่งต่อตัวบทกฎหมายส่วนท่านโจโฉเนี่ยบริหารบ้านเมืองด้วยความเข้มแข็งเด็ดขาดนะครับถือเอาได้กฎหมายกิจการต่างๆเนี่ยคือทำให้เป็นที่เคารพศรัทธาอย่างมีสง่าเลย 4. ครับอ้วนเซี่ยวปากปราศัยน้ำใจเชือดคอเห็นแก่ญาติมิตรคนใกล้ชิดลูกเมียร่ำรวยเป็นใหญ่ส่วนท่านโจโฉเนี่ยปากกับใจตรงกันเข้าใจใช้คนตามความสามารถตั้งอยู่บนความยุติธรรมถึงญาติพี่น้องทำผิดก็ไม่ได้เข้าด้วยก็ไม่ได้เห็นดีด้วยข้อ 5. อ้วนเซี่ยวเพ้อฝันครับโลเลตัดสินใจไม่เด็ดขาดทำการสิ่งใดเอาดีเป็นร้ายเอาร้ายเป็นดีขาดความเชื่อมั่นในตัวเองส่วนท่านโจโฉนั้นมีสติปัญญาไหวพริบดีตัดสินใจรวดเร็วถูกมากกว่าผิดทำให้ทุกอย่างเนี่ยดำเนินไปตามนโยบายได้ดีอย่างดีที่สุดเลยข้อ 6. อ้วนเซี่ยวชุบเลี้ยงแต่พวกลาบมากดีต่อหน้าว่ารักรับหลังว่าชังส่วนท่านโจโฉเนี่ยชุบเลี้ยงคนตามความสามารถรักคู่ใดก็รักโดยสุจริตทั้งต่อหน้าและรับหลังข้อ 7. อ้วนเซี่ยวชอบคนประจบสพใครอยู่ใกล้ก็ชอบผู้นั้นใครอยู่ห่างถึงดีซื่อสัตย์แค่ไหนก็มีใจชังส่วนท่านโจโฉนั้นไม่ว่าคนใกล้หรือไกลถ้าดีแล้วชุบเลี้ยงเสมอหน้าไม่ได้รังเกียจปูมหลังเลยข้อ 8. อ้วนเซี่ยวฟังความข้างเดียวหลงคำคนยุยงนิดหน่อยอะไรก็เชื่อและคิดผิดทำผิดไม่อยู่ส่วนท่านโจโฉเนี่ยแม้จะมีคนเป่าหูแต่ก็เป็นตัวของตัวเองคิดการหนักหน่วงเห็นว่าแน่นอนแล้วจึงทำการข้อ 9. อ้วนเซี่ยวแยกผิดเป็นถูกแยกถูกเป็นผิดมั่วไปหมดแยกผิดถูกไม่เป็นเลยนะครับส่วนท่านรู้ดีรู้ชั่วรู้ถูกรู้หมดข้อ 10. อ้วนเซี่ยวไม่ได้ชำนาญศึกเลยอ่อนพิชัยสงครามมากทำศึกโดยประมาทมุ่งชนะเอาแต่โดยไม่ได้รู้ชั้นเชิงข้าศึกส่วนท่านโจโฉนั้นชำนาญศึกในพิชัยสงครามถึงข้าศึกจำนวนมากท่านก็เอาชนะได้โจโฉพอได้ฟังคำที่กุยแกพูดก็หัวเราะชอบใจบอกว่าท่านกุยแกยกย่องข้ามากเกินไปเสียแล้ว